านแดงจานแดงประสบการณ์ขับมากกว่า20ปีครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผมวันนี้มาติดตามทีมงานโทรหนึ่งกันหน่อยครับไม่ได้มา1 วันใจกระหนับนะโอ้ยังโอ้ยยังอย่าเพิ่งไปเป็นโคตั้งลำก่อนโอ้วันนี้รถหมอตาลมาอีกคันนี่นั่นไล่ใครขับเนาะถอยใส่ไหมโอ้นี่ต้นนี้เขาเอาไว้เขาปั้นคันนาใหม่แบบนี้นี่เอาต้นไม้ไว้ตรงคันนาเลยครับดินถือว่าไม่แข็งเท่าไหร่ครับสวัสดีไปยังทีมงานครับโอ้นี่คืออ้อมต้นไม้ครับนี่แถวนี้ต้นไม้ก็โอ้โหเยอะมากนะแถวบ้านผมนี่ล้มหมดแล้วล้มทำนาหมดแล้วเกลี้ยงครับไปเรื่อยๆครับไม่ได้ฟาดเท่าไหร่รถเก่าเราจะตั้งให้เร็วก็โอ้โหไม่ไหวนะครับต้องพอดีครับไปเรื่อยๆครับตั้งเร็วไปก็มีสิทธิ์พังได้ครับโอ้ใครว่าขับนิ่มใช่ปะลมแรงมากเลยเพราะว่าอากาศจะลดลงอีกประมาณ5 องศาครับเอาไปไหนอีกนั่นนะห่วยขุดตรงนี้เสร็จไปทางนู้นยังไงเนาะจานแดงแบบไหนต้องดัดฝาท้ายไฟท้ายใหม่แล้วนั่นมันเหินขึ้นแล้วนั่นย้ายไปขุดฝั่งนู้นเหรอถามเสียภาคหน่อยเอาอยู่ไหมกรองแก้วนะฝุ่นตลบอบอวนเลยครับโอ้โหทำไมมันยิ่งแต่เหินขึ้นวะต้องดัดลงแล้วนี่ต้องเอาแม่แรงดัดลงแล้วนี่มีแม่แรงหรือเปล่าพักเอาอยู่ไม่กรองแก้วอ่ะมีแม่แรงไหมดัดไฟลงหน่อยวะทำไมมันยิ่งแต่เหินขึ้นวะฮะเอาอยู่ไหมกรองแก้วอยู่ป่ะเนี่ยมันอยู่บนกรองแก้ว
อ๋อแล้วได้เป่าไหมได้เป่าดูไหม วายนะ เออมีไหม น้อยกว่ามดอ่ะไม่มีเลยแท้เลย น้อยกว่ามอสใช่ไหม น้อยกว่ามด อ๋อใช้ได้อ ค ยู่ นโดนแก้วมันดักคนโดนแก้วสอง เอออันนี้เป็นเทที่ไหน แล้ว ที่เดิม หมดแล้ว เต็มแล้วแล้วไปเทไหนนี่ ตายแล้ว ย้ายอ๋อแล้วแกก็เดินมาตรงนี้อ๋อเปิดทางเดินมาเปิดทางฝุ่นตลบเลยเสียภาคบอกเอาอยู่ครับกรองแก้ว2ตัวดีกว่าเทอร์โบอีกอืมตัวลมแรงมากครับ งานน่าจะเริ่มหมดแล้วครับ บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะย้ายเข้าบ้านกรวดแล้วดูฝุ่นกรองแก้วเอาอยู่นะครับ ใครที่อยากทำก็ไปทำเลยครับ เอาอยู่ดีกว่าเดิมเยอะครับ แต่ว่าไอเทอร์โบนั่นน่ะไอกรองเทอร์โบนั่นน่ะไม่ไหวอะ เอาไม่อยู่ มันไม่ได้ดักเหมือนกรองแก้วเด้กรองแก้วมันยังดักอยู่เนาะแต่นั่นมันไม่ค่อยดักนะตอนแรกนึกว่ามันจะเป่าลมออกเป่าฝุ่นออกเยอะ มันไม่ได้เป่าออกเยอะครับ เป่าออกนิดเดียวเองสรุปแล้วกรองแก้วจบกว่ารถเมืองนอกเขาก็ใช้กันนะครับกรองแก้วเนี่ยพวกรถเมืองนอกอ่ะนะครับโอ้ยังไม่พออีกเหรอโอ้สายจะนับงานเมาหรืองานเที่ยวนี่อ้าวยังไงอ๋อน่าจะรับไปกินข้าวด้วยหรือเปล่านี่ครับรถทำสีมากี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้นี่รถน่ะถ้าคนดูแลดีมันก็จะไม่เป็นไรสวยตลอดนะครับอันนี้เช็ดทุกวันนะคนขับเช็ดทุกวันได้รถใหม่มาไม่ดูแลก็เหมือนเดิมครับเก่าเหมือนเดิมไปไหนกินข้าวกินอยู่ไหนเหรอฮะ พักเที่ยงอ่ะ พักเที่ยง จะบ่ายโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ โอ้ เที่ยงเครื่องแล้ว ทีมงานนี้จะกินข้าวบ่ายโมง ไปนี่ครับคนขับไมคโครก็ใจ
อันนี้ทุกคนนะครับ ตอนเที่ยงก็จะขึ้นรถดำไปกินข้าวแบบนี้ เกือบอยู่ ทางออกนี่ โอ้โห รถไม่แรงนี่ลำบากเลยครับ เจอกันใหม่ครับ ดูฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ อันนี้เข้ามาทำไมเนี่ยฮะเข้ามาทำไมเขากินข้าวแล้ว ให้ตักให้ไหมบ้าเดี๋ยวตักให้ครับ ขับสบายมากครับว่านี่จานแดงขับได้ทั้งวันกับแอร์เย็นคอนโทรลนิ่ม
ก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวครับ